จับให้เนี่ยนะกำปั๊บเฮียบาทเนี่ยครบอ่ะคือคักขึ้นเนี่ยเถอะเนาะนี่พี่น้องกินแล้วกินแล้วกินแล้วสวัสดีครับผมวีรุ่นครับอีสานบ้านดงหน่อยครับดงหน่อยตำบลซึกโกกอำเภอว่าปีปทุมจังหวัดมหาสารคามครับแรกนี้มื้อนี้วีรุ่นออกมาถงมาทาคือเก่าแล้วครับพี่น้องกันที่พิสังเกตเอาคือมืดแต่ไฟบ่ติดครับหลายมือมากแล้วครับแต่ผุดแล้วแต่มือฝนตกผุดแล้วครับมืดตึ๊บทางกับผ้ากันเห็ดบางก็แรงกับเย็นอยู่กินไปอีกแล้วน้ำมันมาเรื่อยๆมันอาจจะอยู่แรกนี้วีรุ่นว่าจะไปใส่เบ็ดลองมึงหลังจากที่มันมีหนามมีทามาเต็มกันในงั้นหน้าแล้วดิลองเบิงเบ็ดพวกนี้นะครับเบ็ดมูพญรุ่นใส่เบ็ดปลาไหลลองเบิงให้เทียมมันถือมันได้ยักตัวใส่ไซส์พี่อีครับหรือว่าไซส์ลีดครับใส่ลองเบิงให้เทียมมันได้จะได้ก็ติดตามกันเงี้ยวๆครับถึงเบ็ดหน่อยก็ใส่ลองเบิงให้เทียมมันเนาะลองเบิงครับแรงนี่มือนี่สิได้บ่จักตัวบ่เบ็ด7-8ขั้นอ๋อจังเบิ่งกันครับเดี๋ยวไปรุ่นสิฟ้าพี่ว่าน้องเป็นคนชี้เดียนอยู่ครับห่วยคือเสียงฟ้าห้องแห้งแต่มันสิได้ใส่ไปแล้วเนาะเอาเบิ่งกันครับเมื่อเดิมพี่น้องเลยหาคนชี้เดียนเดี๋ยวพ่อโตว่าสิยกไม่นี่เราออกเทียดี2-3 ตัว2 ตัว 3 ตัวพ่อดิเป็น7-8 ขั้นก็ได้เทียมันพ่อว่าคือว่าบ่อหนึ่งแห้งหรือว่ามันจังสิถ้าเทียมันจะมีขี้เคี้ยวตกขี้เคี้ยวถากๆเที่ยวนี่ขี้เคี้ยวเด็กโตโอ้เด็กแค่3 ตัว4 ตัวนี่ก็พอแล้วพออยู่นี่พออยู่นู่นมีลูกดาวนี่เนาะ2 ตัวแล้วน้ำถุงไม่เสร็จแล้วก้อนมีว่าเป็นขุดหนูน้ำเย็นคนมันพอขุดหนูนี่แล้วนี่พอให้ชี้เดียนไปใส่เบ็ดนี่อย่างไรจมอย่างเราว่านี่เราไหลหันล่ะพอให้ขุดชี้เดียนไปใส่เบ็ดเอาที่2 ตัวเท่านี้ตีหิ้ง2 ตัว2เป็น4เป็น8พอดีละตัวละ4 ตอนไหนบ่นี่อันนี้4 ตอนนี้ใครได้เนาะอันนี้4 ตอนก็พานี่หรอกไปเบิ่งกันครับเสียงฝ่าห้องพึ่มอยู่ไปรุ่นก็ออกมาดังไฟหัวพร้อมแล้วครับตัวเสียงฝ่าห้องพึ่มอยู่ใส่เบ็ดไปจังหน่อยกันนะ7-8 ขั้นก็สิบ่โดนตีเนาะถ้าเทียถือเตะปลายตัว2 ตัวยังใครอยู่เด้โอ้ป้วนไฟพี่น้องเอ้ยเอาคู่ขี้เดียนนี่เหรอพี่โอ้ป้วนครับกลุ่มนี้เลยอุดยุ่งครับยุ่งหลายโอ้ยพัดลมวิวแล้วส่วนพี่ส่วนน้องใส่เบ็ดเสียมตับขี้เดียนนะครับผู้ใด7-8 ขั้นนี่เลยหาตอนหลุดตัวนี้7-8 ขั้นจะตัวไหลทั้งหมดอะไรตัวนี้เงาเลยมันนั่นเนี่ยฝนตกไหมที่เย็นเราไตเป็น10,000เป็นแสนโลดใส่สียังสีมันมีปานไม่หรอกถ้าปลาเก่าละตัวไฟแนวมันน้ำยังเห็นหนูผู้เฒ่าตาบดีเนาะใส่ไปเสร็จละถ้าเทียมมันท่วมมัน
กียรติพอดีอยู่ดีกินซึ่งอะไรนะครับนี่ติ่มบ้อมลงเลยตัวนี่ใช่ไหมฮะเจียวเดี๋ยวพอดียำนี่ดิเจียวได้กินหาอยู่หากินบ้านๆห้องนะครับอีสานบ้านห้องว่ามีน้ำทางผีมันก็สิมีน้ำมาบ่คือทางพ่นท่องบ่คือทางสุรินทร์ศรีเกษเด้เพราะว่าทางปุ่นมีน้ำหลายก้อนมีน้ำหัวปีแถวดงหน่อยสารคามห้องก็สิมีเป็นบางส่วนแหละครับที่มีน้ำต้องหัวปีเพิ่นได้ใส่เบ็ดกบเบ็ดปลาโอ้น้ำเย็นมันเป็นอย่างจมนั่นจมนี่โอ้คือพอแล้วมึงบ่เลี้ยวทียังมึงล่ะองไปตื่นยังมามึงไปพอยังมาคือเป็นเฮ้คือแท้ทำเรื่องนี้จากกันเด้อเอาใส่แล้วจังเบิ่งกันอีกทีนึงครับไปห่อหาใส่เบ็ดเบิ่งให้เทียมมันได้เจ้าโตคนน้ำหนาเล็กที่คนไปเวลาไปหมุนน้ำเย็นเด้ใส่น้ำห้องอันใหญ่ห้องนี่น้ำได้ไหลนี่ห้องนี่น้ำปลาคือว่าท่านหอดมาที่นี่ตากบตินตากบอีหลีพี่น้องเอ้ยฝุ่นเห็นบ่เยี่ยมมงง่ายๆใส่เบ็ดกบใส่เปลี่ยนละคัดหนึ่งนี่พี่น้องนี่ก็คนรุ่นสิพลาดเลยพี่น้องไปเบิ้งกบจังมันต้องกบแต่ที่พวกกบใส่ตีห้องเลยเดี๋ยวคนรุ่นสิพลาดเดี๋ยวพี่น้องไปเบิ้งกบก่อนมือดีๆเด้อครับเป็นบ่อไฟอยู่บนเห็นรุ่นเงือกขึ้นครับกบวางไฟเห็นบ่กบนั่งต้องมองตาเหลี่ยมมองขึ้นแล้วครับกบมันแค่ได้ขุ่นครับเนี่ยกบมันนั่งคอมองอยู่ก้นร้อนตาเหลี่ยมมองอยู่นี่โอ้ทางเป็นแต่เฮ้ยบ้าถ้าโจรป้ากับเทมันออกมาหาดิมันอะไรยังสีได้เอาเราได้บ่รถค้ากล้องครับพ่อดีพี่น้องเขาเพิ่งจะจ่อนี่แหละครับเดี๋ยวนี่แหละครับกบตาเหลี่ยมมองอยู่หนึ่งคนครับแค่นี้เป็นสั่นกบกระไดเห็นบ่เนี่ยนั่นจับให้เนี่ยนะกำปั๊บเฮียบาทเนี่ยกบคือคักขึ้นเนี่ยเถอะเนาะโอ้จะได้ดึงคนคักแท้อุ้ยยังนิดเถอะนี่ไหมแต่เหลี่ยมมองนี่นี่ไหมพี่น้องเห็นบ่จับไปเลยโอ้ยมึงเถอะเนาะอุ้ยพูดแม่ยังนั่งต้องมองอยู่ไหมบ้าเห็นจังได้หนอเอาขี้เดียนมาหล่อมันขับกลับบ่หนออ้าวสั่งเป็นแต่กบก็ได้อุ้ยอยู่ผู้เดียวพี่น้องเลยปูอยู่นี่แหละบ้าเอามุดไปแล้วไปทางไหนอีกบุโอ้ยฝ่าห้องหึมๆแล้วพี่น้องฝนติดตกเราไปรุ่น11ก่อนเช็คขั้นก่อนเช็คขั้นก่อนหลอกกบสิเป็นเช็คขั้นเนาะต้องลอกหลอกกบปึ้งเนาะลอกหลอกกบปึ้งเอาเงี้ยขี้เดียนซีเงี้ยหน่อยคือเก่งแต่คนคือคักแต่คนนะยัดให้คนกันนะคนจะว่าจังไดบ่
ไปดูนี่ขึ้นหน่อยเอาจะมึงกันอีกทีครับกบโบย้อนหนีพี่น้องเลยทีนี้ก็ใกล้ๆไปรุ่นจะเบ็ดเอาใหม่ย้อนล่องมึงจริงนี่พี่น้องกินแล้วได้ยี่หลีโอ้ถือกี่หลีโอ้โหจอดเด็ดยี่หลีว่ะโอ้เงืดเป็นไดพอดีมุ้ยเป็นไดเนี่ยนอนยี่หลีป่ะเนาะบ้าเพื่อนว่ามีเก่งโอ้กบเท้ากบไม้วะหนึ่งกบไม้ดอกนี่ตัวใหญ่เสือวะตัวใหญ่กบไม้ห่วยโอ้ยสุดยอดครับโอ้พอสิเบ็ดได้กบเลยนี่แมวได้ปนแล้วมือนี่เอาโอ้กบต้องหัวปีนแต่เดือนหาดินหัวคนตีเนาะหมานี่ได้ไปหมันครับปะนี่ก็แหลกแหกหมันก็โดนเลยครับพี่น้องเอ้ยจะไปเหยียบเบ็ดน้ำเย็นโอ้เพิ่นละคุณเสลียวเพิ่นน่ะใส่เบ็ดป่านี่บ่นี่บ้ามันเดี๋ยวไปรุ่นไปหาถุงใส่ก่อนครับเดี๋ยวไปหาถุงใส่ก่อนเนาะมันนี่หลีวะเนาะมันหายเสียดิปลาสันปลาสีตัวครับหาอยู่ให้กินปากท้องเอาล่ะพี่น้องไปรุ่นได้ครบนี่ตัวหนึ่งเดี๋ยวไปใส่อันเอาลงมาแช่น้ำนี่ก่อนใส่แกนี่ละไปผมใส่เบ็ดต่อจีพออยู่ปะจะไปมันคักมันแน่ปะนี่มันก็ดีพอนี่เลี้ยวเกิดมาจับสีตัวจ่อเลยนี่ไหมเอาสิเนาะเดี๋ยวให้พายุรุ่นใส่แล้วกันจังเบิ่งกันอีกทีนึงครับโอ้ใส่แล้วเด้อครับเปียกขั้นใส่แล้วเดี๋ยวจังเบิ่งกันอีกว่าสียามหรอสีมันประมาณเนาะโอ้ไฟประดับต้มโอ้ยอันเบิ่งไงปัดไฟเทกรอที่นี่บ่เป็นใจไฟแบตก็ได้ฝนตกเลยพี่น้องสงสัยก็จะอยู่บ่ได้ดอกถ้าเทียนถ้าอยู่ไม่แห้งมันจะกลับบ้านบ่ได้เดี๋ยวพี่รุ่นสิครับกันอันมือนี่พอกันอีกทีนึงเจอกันตอนเช้าครับสิมันประมาณจังรุ่นกันเงี้ยวๆเนาะฝนตกเดี๋ยวจะออกบ่ได้ทางขาดตกแห้งอีกแล้วตกยางคักเลยเนี่ยวันนี้ซ้ำสองอีกแล้วครับนี่ทางห้องน้ำไปรุ่นแล้วครับนี่อันนี้ห้องน้ำครับอันนี้ห้องข้างไปลานเน็ตครับกระลักการเลยครับพี่น้องเลยร่มมือเดียวครับพอดีพอยี่รุ่นพอดีติดกล้องเห็นไหมครับเอาสำนีเขาเนาะโอ้อุบาทข้างอีหลีว่าฝนไงโต๊ะได้โต๊ะดีเก็บข้างไว้ครับมูปุยอยู่ครับมูอยู่กับรุ่นกันเรื่อยแหละครับพอขึ้นนี่พอรุ่นเข้าไปหรอกครับย่างห้องแห้งปวดเนี่ยบริสุทธิ์เท่าอยู่โอ้ยอีกแล้วเนาะกาเป็นเตยอีกเดี๋ยวจะเล่อีสานรอบสองเนี่ยเนาะเลยเป็นแนวนี่เนาะ